ดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเจาะผนังนะครับเวลาเราใช้สว่านเจาะผนังแล้วไม่ทำให้พื้นมันเลอะนะครับโดยง่ายๆนะครับเทคนิคก็คือหาถุงพลาสติกมานะครับแล้วเราก็เอาเทปกาวนะครับเทปแบบไหนก็ได้นะแล้วก็มาแปะตรงนี้นะครับมาติดตรงนี้กับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาติดกับผนังตรงนี้นะครับติดไว้ตรงนี้รูดนะครับแค่นี้นะครับแล้วเราก็มาจ่อนะครับแล้วเราก็มาร์กไว้นะครับมาร์กว่าเราจะจ่อรูนี้นะครับตรงนี้คือผมจะจ่อเป็นที่แขวนนะครับเราก็มาจ่อเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับว่าพวกผงหินพวกหินปูนนะครับมันก็จะตกลงไปอยู่ในนี้หมดนะครับเนี่ยอยู่ในนี้หมดนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงมันออกมานะครับนี่นะครับเห็นไหมครับโอเคครับก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการจ่อผนังไม่ให้เศษปูนตกหล่นลงพื้นสกปรกนะครับก็ทำอย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับครับผมคลิปนี้ผมก็มีเทคนิคสั้นๆแค่นี้นะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่จะจ่อผนังแบบนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ